คุณเคยจินตนาการไหมครับว่าถ้าตลาดทุนคือลานประลองเลือดสาดใครคือคนที่ยืนหยัดอยู่บนยอดเขาศพของเทรดเดอร์ผู้พ่ายแพ้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Psychology Wealth Mindset ครับวันนี้ผมจะพาพวกคุณไปดำดิ่งสู่ก้นบึ้งของจิตใจมนุษย์ผ่านชีวิตของชายที่เป็นดั่งคัมภีร์ไบเบิลของวงการเทรดชายผู้ที่เข้าใจจิตวิทยาตลาดทุกอย่างทำเงินมหาศาลจนลวกต้องจารึกแต่สุดท้ายเขากลับพ่ายแพ้ให้กับสิ่งเดียวที่เขาคุมไม่ได้ นั่นคือจิตใจของตัวเอง ย้อนกลับไปในช่วงเดือนตุลาคมปี 1929 ช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์เรียกว่า The Great Stock Market Crash หรือวิกฤตตลาดหุ้นพังทลาย ในขณะที่คนทั้งอเมริกากำลังสิ้นเนื้อประดาตัว พอร์ตแตกยับเยิน มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งมองกราฟเงียบๆ และทำกำไรฝั่งขาลง ช็อตเซลล์ กวาดเงินไปถึง$100 ล้านภายในไม่กี่วัน ถ้าเทียบเป็นเงินในยุคนี้ มันคือระดับ 1.1 ถึง 1.4 หมื่นล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับ ผู้ชายคนนี้ชื่อเจสซี่ ลิเวอร์มอร์ บิดาแห่งการเทรดเก็งกำไรและ Price Action ผมอยากให้พวกเราเห็นภาพความดุดันของลิเวอร์มอร์ก่อนครับ เขาไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง เขาเริ่มต้นจากการเป็นเด็กเคาะกระดานหุ้นหรือบอร์ดบอยในร้านรับแทงหุ้นเถื่อนที่เรียกว่า Bucket Shop ในวัยเพียง 14 ปี หน้าที่ของเขาคือการจดราคาหุ้นที่เปลี่ยนไปมาทุกวินาที สิ่งนี้หล่อหลอมให้เขาค้นพบรูปแบบพฤติกรรมของราคาหรือ price action จนตกผลึกเป็นระบบเทรดในหัวโดยไม่ต้องพึ่งกราฟคอมพิวเตอร์ ร้าน Bucket Shop สมัยนั้นเป็นเหมือนบ่อนการพนันที่เปิดให้คนทั่วไปเข้ามาแทงทิศทางราคาหุ้นโดยไม่ได้มีการซื้อขายหุ้นจริงๆ ลิเวอร์มอร์กวาดเงินจากร้านเถื่อนเหล่านี้จนถูกขึ้นบัญชีดำและได้รับฉายาว่า The Boy Plunger หรือเด็กหนุ่มผู้กล้าได้กล้าเสีย ความยิ่งใหญ่ของเขาไม่ได้มาจากโชคช่วยแต่มาจากการจดบันทึกวิเคราะห์ข้อมูลและอาวุธที่แท้จริงของเขาคือจิตวิทยาที่เรากำลังจะเจาะลึกกันในวันนี้ครับช่วงเพื่อนๆเทรดเดอร์เคยเป็นกันไหมครับเปิดกราฟมามือมันคันยิกๆต้องกดออเดอร์ให้ได้วันไหนไม่ได้เทรดจะรู้สึกเหมือนขาดใจกลัวตกรถโฟโมสุดท้ายโดนตลาดตบหน้าแหกพอแตกยับเยินถ้าคุณเคยเป็นฟังประโยคนี้ของลิเวอร์มอร์ให้ดีครับ It was never my thinking that made the big money for me. It was always my sitting. ไม่ใช่ความคิดที่ทำเงินก้อนโตให้ผมแต่มันคือการนั่งเฉยๆของผมตั้งหากนี่คือวิชาการนั่งทับมือครับเทรดเดอร์ส่วนใหญ่เสพติดแอคชั่นหรือ over trading คิดว่าต้องสู้ทุกวันถึงจะได้เงินแต่ลิเวอร์มอร์บอกเลยว่าการเทรดทุกวันตลอดทั้งปีเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำกำไรอย่างสม่ำเสมอเทรดเดอร์ระดับพระการจะใช้เวลา 90% ไปกับการรอคอยอย่างอดทนรอจนกว่าจังหวะทุกอย่างจะเข้าทางหรือ perfect setup แล้วค่อยลงดาบแล้วอะไรล่ะที่ทำให้เรารอไม่ได้ลิเวอร์มอร์สรุปไว้ว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดไม่ได้มาจากเจ้ามือที่ไหนครับแต่มันคือศัตรูทั้ง4ในใจเรา 1. ความหวังนี่คือตัวอันตรายที่สุดครับเวลาโดนกราฟลากพอติดลบแดงเถือกแทนที่จะคัดลอสตามระบบเรากลับไปสวดมนต์หวังให้กราฟมันกลับมา 2. ความกลัวสลับกันเลยครับเวลาพอร์ตเริ่มบวกนิดหน่อยเรากลับกลัวว่ากำไรจะหายไปรีบปิดออเดอร์หนีกลายเป็นอาการขายหมูรันเทรนไม่ได้ลิเวอร์มอร์สอนว่าเราต้องสลับสมองใหม่ครับเราต้องกลัวเวลาขาดทุนและหวังเวลาได้กำไรครับ 3. ความโลภการเปิดหลอตใหญ่เกินตัวใช้ leverage หนักๆเพราะอยากรวยข้ามคืนพอตลาดสะบัดนิดเดียวพอร์ตก็แตกกระจุย 4. ความไม่รู้การเทรดตามคนอื่นเทรดตามข่าวลือโดยไม่มีระบบของตัวเองการต่อสู้ในตลาดไม่ใช่การสู้ด้วยความฉลาดครับแต่มันคือการต่อสู้เพื่อควบคุมอารมณ์ครับ emotional battle เมื่อเราเข้าใจอารมณ์แล้วมาดูเทคนิคระดับ masterpiece ของเขาบ้างครับนั่นคือเทคนิค pyramiding ผมถามตรงๆเวลาซื้อหุ้นหรือคริปโตแล้วราคามันร่วงคุณทำยังไงครับหลายคนเลือกที่จะถัวขาลงใช่ไหมครับซื้อเพิ่มเพื่อดึงต้นทุนให้ต่ำลงนี่แหละครับคือสิ่งที่ลิเวอร์มอร์เกลียดที่สุดเขาเรียกมันว่าบาปมหันต์ของนักเก็งกำไรการถัวขาลงคือการโยนเงินดีไปสมทบกับเงินเลวกฎของเขาคือห้ามถัวเฉลี่ยขาดทุนเด็ดขาดมันเกิดจากอีโก้ของเราที่กำลังเถียงกับตลาดทั้งที่กราฟมันฟ้องอยู่ว่าคุณกำลังผิดทางลิเวอร์มอร์ใช้วิธีตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงเขาจะใช้วิธีหยั่งเชิงตลาดก่อนครับสมมุติเขาตั้งใจจะเทรด10 ล็อต
เขาจะไม่ซัดเต็มแม็กซ์ในไม้แรกเขาจะแย่หินถามทางไปก่อนแค่ส่วนหนึ่งถ้าหมายแรกยังไม่กำไรเขาจะคัดลอสทิ้งทันทีแต่ถ้าราคาวิ่งไปในทิศทางที่คิดเขาถึงจะค่อยๆเติมไม้ต่อไปในราคาที่สูงขึ้นเสมอฟังดูขัดใจไหมครับมนุษย์เราชอบของถูกทำไมต้องไปซื้อแพงขึ้นเหตุผลทางจิตวิทยาคือเขาต้องการให้ตลาดเป็นคนยืนยันว่าเขาคิดถูกโมเมนตัมกำลังมาการซื้อแพงขึ้นคือการซื้อเมื่อความแข็งแกร่งของเทรนด์ได้รับการพิสูจน์แล้วจงจำไว้ว่าตลาดไม่เคยผิดมีแต่ความเห็นของเราเท่านั้นที่ผิด Markets are never wrong opinions often are มาถึงจุดที่พีคที่สุดและเจ็บปวดที่สุดของรายการวันนี้ครับคุณคิดว่าผู้ชายที่เก่งระดับนี้รู้จุดอ่อนมนุษย์ทะลุปรุโปร่งระดับนี้ชีวิตบั้นปลายเขาจะเป็นยังไงคำตอบคือเจสซี่ ลิเวอร์มอร์ล้มละลายถึง 4 ครั้งในชีวิตจากชายผู้มี$100 ล้านในปี 1929 พอถึงปี 1934 เขาหมดเนื้อหมดตัวสูญเสียทุกอย่างทำไมปรมาจารย์ที่ตั้งกฎเองถึงแหกกฎเองคำตอบคือความเป็นมนุษย์ครับจุดเปลี่ยนสำคัญคือเหตุการณ์ในตลาดฝ้ายหรือ Cotton Market วันนั้นเขาเผลอไปฟังคำแนะนำจากกูรูที่มีวาทศิลป์ยอดเยี่ยมชื่อเพอร์ซี่ โทมัสลิเวอร์มอร์ปล่อยให้เสน่ห์และวาทศิลป์ของคนอื่นมาสั่นคลอนระบบของตัวเองสุดท้ายเขาละทิ้งกฎเหล็กยอมถัวขาลงในตลาดฝ้ายและขายฝั่งขวี้ที่กำลังมีกำไรทิ้งสุดท้ายเงินหลายล้านดอลลาร์ปลิวหายไปในอากาศผมอยากขยี้ตรงนี้ครับการต่อสู้กับตลาดมาทั้งชีวิตมันสร้างความเหนื่อยล้าทางจิตใจขั้นรุนแรงลิเวอร์มอร์มีภาวะซึมเศร้าหรือที่เรียกว่า The Black Dog ในสภาวะที่จิตใจบอบช้ำชีวิตครอบครัวมีปัญหาเขาเริ่มสูญเสียการควบคุมตัวเองเขาถึงขั้นเคยนำเงิน$800 ล้านไปซื้อเงินบำนาญเพื่อปกป้องครอบครัวจากความบ้าคลั่งของตัวเองเพราะเขารู้ดีว่าถ้าเขาหน้ามืดเขาจะนำเงินไปเทหมดหน้าตักในตลาดอย่างแน่นอนแต่สุดท้ายในเดือนพฤศจิกายนปี 1940 หลังจากล้มละลายและหมดไฟที่จะปีนกลับขึ้นมาใหม่ปรมาจารย์ในวัย 63 ปีตัดสินใจปลิดชีพตัวเองด้วยปืนในห้องคล็อกรูมของโรงแรมทิ้งจดหมายลาตายไปถึงภรรยาไว้ว่าผมเหนื่อยที่จะสู้ต่อไปแล้วชีวิตของผมคือความล้มเหลวจากชายผู้เคยยืนอยู่บนจุดสูงสุดของวอลล์สตรีทสู่จุดจบที่น่าสลดใจเรื่องราวของเจสซี่ ลิเวอร์มอร์สอนอะไรพวกเราเป็นเทรดเดอร์ในยุคนี้บ้างครับเทคโนโลยีอาจจะเปลี่ยนไปแต่สิ่งหนึ่งที่ผ่านเป็น100 ปีก็ยังเหมือนเดิมคือสัญชาตญาณความโลภและความกลัวของมนุษย์รูปแบบราคาในตลาดมันซ้ำรอยเดิมเสมอเพราะตลาดถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์มนุษย์การที่คุณมีเทคนิคอลที่เทพมีระบบเทรดที่โคตรดีมันเป็นแค่ 20% ของความสำเร็จครับแต่อีก 80% คือจิตวิทยาคือความมีวินัยที่จะทำตามระบบนั้นได้ในวันที่อารมณ์คุณแตกกระเจิงตลาดทุนไม่ใช่แค่สถานที่ที่คุณมาฟาดฟันกับคนอื่นแต่มันคือลานประลองจิตวิทยากับตัวคุณในเวอร์ชั่นที่แย่ที่สุดบทเรียนที่แพงที่สุดจากลิเวอร์มอร์คือการรักษาสมดุลชีวิตครับอย่าปล่อยให้กราฟมาทำลายชีวิตส่วนตัวอย่าปล่อยให้ตัวเลขสีแดงหรือสีเขียวบนหน้าจอมาตัดสินคุณค่าในตัวคุณเมื่อถึงเวลาต้องพักจงพักอย่าให้ภาวะเบิร์นเอาท์มากัดกินจิตวิญญาณคุณจนนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดซ้ำซากวันนี้ผมหวังว่าเรื่องราวของเจสซี่ ลิเวอร์มอร์จะคอยเป็นเสียงเตือนสติในหัวพวกเราทุกคนเวลาที่มือเรากำลังจะกดถัวขาลงหรือกำลังจะปล่อยให้อีโก้เข้าครอบงำให้นึกถึงเขานะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง Psychology Wealth Mindset เพื่อไม่พลาดคลาสเรียนจิตวิทยาลึกๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่ในเอพิโซดหน้าขอให้ทุกคนมีสติและวินัยในการเทรดสวัสดีครับ